เมื่อสงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันที่จำนวนอาวุธอีกต่อไปชัยชนะในสนามรบวันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครมองเห็นและตัดสินใจได้เร็วกว่าจากอุปกรณ์สู่ระบบอำนวยการรบนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของเทคโนโลยีความมั่นคงไทยและบริษัท RV Connect คือบริษัทไทยที่กำลังนำพาการเปลี่ยนแปลงนั้นจากผู้พัฒนาระบบโดรนสู่การสร้างระบบที่กำหนดการตัดสินใจของกองทัพวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกอันซีนในครั้งแรกที่เปิดให้รับชมในรายการนี้ทั้งศูนย์ปฏิบัติการบูรณาการระบบและโครงข่ายข้อมูลทางยุทธวิธีเวลาพูดถึง RV Connect ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงคือบริษัทโดรนแต่จริงๆแล้วโดรนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่บริษัททำหรือโดรนเป็นแค่ส่วนปลายน้ำของระบบที่ใหญ่กว่านั้นคะอาจารย์คะสรุปแล้วโดรนอยู่ตรงไหนในภาพรวมของงานทั้งหมดกันคะเราทำทั้งระบบดิจิทัลระบบซอฟต์แวร์แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆที่เกี่ยวข้องเราพัฒนาตั้งแต่เรื่องของตัวแพลตฟอร์มขึ้นมาเองเรามีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการพัฒนาเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงภัยคุกคามต่างๆได้ทางบริษัทเนี่ยก็ได้พัฒนาระบบในเชิงยุทธศาสตร์อย่างเช่นในเรื่องของระบบประมาณเป็นคอนโทรลนะครับเป็นระบบในการควบคุมบังคับบัญชาเอาข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆมาประมวลผลแล้วก็ตัดสินใจในการสั่งการ Tactical Data Link ก็เป็นระบบที่ใช้ในการเชื่อมโยงสามารถที่จะส่งข้อมูลไปยังผู้ปฏิบัติงานแล้วก็สั่งการได้อย่างรวดเร็ว Operational Flight Program ระบบซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการควบคุมการทำงานภายในของอากาศยานนะครับ Combat Management System ใช้ในการควบคุมการปฏิบัติการเพื่อใช้ในการลบการอำนวยการยิง Fire Control System ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆเข้ามาบูรณาการทำให้การยิงปืนใหญ่มีความแม่นยำได้ประสิทธิภาพโดรนนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับส่วนของทางบริษัทเนี่ยเรามีการทำเรื่องของการพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นคือในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลในส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่เมื่อเราทำการวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็จะมีการตัดสินใจแล้วก็มีการสั่งการทางบริษัทเนี่ยทำในส่วนของระบบหรือแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเซ็นเซอร์เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับระบบทั้งหมดที่เราพัฒนาขึ้นมาได้ข้อมูลมาแล้วก็ทำการวิเคราะห์เนี่ยก็จะต้องอาศัยเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลที่ทำให้เกิดการสั่งการหรือการปฏิบัติได้แบบเรียลไทม์นะครับคือมีข้อมูลเข้ามาก็สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วเราได้ยินคำว่า Combat Management System หรือ CMS บ่อยขึ้นในวงการป้องกันประเทศแต่คนทั่วไปอาจยังไม่เข้าใจว่ามันทำงานอย่างไรและมีความสำคัญแค่ไหนรบกวนคุณโบ๊ทช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่า CMS คืออะไรทำหน้าที่อะไรบนเรือรบและทำไมถึงถูกเรียกว่าสมองกลของเรือรบคะระบบ CMS เนี่ยก็จะเป็นระบบอำนวยการรบเป็นสมองของเรือรบโดยที่ระบบก็จะมีหน้าที่บูรณาการรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆของเรือเช่นเรดาร์ทำการสร้างภาพสถานการณ์เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจระบบในการรบก็จะไปควบคุมระบบ Fire Control รวมไปถึงระบบอาวุธต่างๆเพื่อที่จะ engage เป้าหมายหรือโจมตีเป้าหมายต่างๆที่ถูกบังคับบัญชาครับผมพูดง่ายๆเลยก็คือระบบ CMS ระบบที่ทำให้เรือรบรู้ว่าต้องจัดการยังไงต้องสั่งการยังไงอีกระบบที่ได้ยินควบคู่กับ CMS เสมอคือ Tactical Data Link หรือ TDL ฟังดูเป็นเทคนิคมากแต่จริงๆแล้วมันทำหน้าที่อะไรทำไมการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยรบแบบเรียลไทม์ถึงสำคัญขนาดนี้ในสนามรบยุคใหม่ระบบ TDL ก็คือระบบ Tactical Data Link ครับมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยถึงหน่วยเพื่อที่จะทำให้เห็นภาพสถานการณ์เดียวกันหลักๆแล้วก็จะแลกเปลี่ยนกันทั้งเรือถึงเรือถึงอากาศหรือว่าเรือไปบกเพื่อให้มีการโอเปอเรชั่นที่ควบรวมกันอย่างสมบูรณ์ครับผมโดยที่ข้อมูลหลักๆที่เขาแลกเปลี่ยนกันก็จะเป็นข้อมูลตำแหน่งของตัวเองตำแหน่งเป้าหมายเพื่อที่จะแสดงสถานการณ์การรบการสั่งงานคำสั่งต่างๆให้ไปปฏิบัติภารกิจอย่างเหมาะสมระบบ TDL ก็จะทำให้ C2 CMS หรือ OFP สามารถปฏิบัติการร่วมกันโดยที่เราจะเรียกสิ่งนี้เนี่ยว่าการปฏิบัติการแบบ Network Centric Warfare ครับผมจะทำให้ทุกหน่วยหรือทุกเหล่าสามารถเห็นภาพสถานการณ์เดียวกันสามารถปฏิบัติภารกิจตอบสนองต่อภารกิจได้อย่างทันท่วงที